ซูเปอร์ไต้ฝุ่นเนพาตักยุติสถิติไร้พายุในมหาสมุทรแปซิฟิกไต้หวันเตรียมพร้อมรับมือซูเปอร์ไต้ฝุ่นเนพาตักยุติสถิติไร้พายุนาน200วันที่ก่อตัวในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิกซูเปอร์ไต้ฝุ่นเนพาตักก่อตัวขึ้นในบริเวณความดันต่ำทางด้านใต้ของเกาะกวมเมื่อวันที่30มิถุนายนอากาศที่อบอุ่นและชื้นลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศแล้วก่อตัวเป็นเมฆหลังจากการควบแน่นเมฆและลมได้เพิ่มปริมาณและความเร็วมากขึ้นจนกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นเนพาตักทวีความรุนแรงมากขึ้นในขณะที่เดินทางผ่านมหาสมุทรกว้างไกลที่อบอุ่นจากนั้นมันก็ย้ายไปเหนือน้ำที่ค่อนข้างเย็นกว่าซึ่งช่วยลดพลังงานแต่ก็น่าจะผ่านพื้นที่น้ำอุ่นอีกครั้งก่อนที่จะถึงไต้หวันซุปเปอร์ไต้ฝุ่นลูกนี้มีลักษณะเป็นรูปวงแหวนซึ่งหมายความว่ามันมีตาพายุและวงลมแรงที่แน่นมากเมื่อเปรียบเทียบกับพายุไต้ฝุ่นที่ไม่ใช่วงแหวนพายุไต้ฝุ่นวงแหวนมีโอกาสน้อยที่จะอ่อนตัวลงจากปัจจัยสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นมวลดินและน้ำเย็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นลูกนี้ยังคงทวีความแรงมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะไต้ฝุ่นซาเดโลที่กระหน่ำไต้หวันและจีนในเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย34คนยังไงโทโมไทยขอให้ชาวไทยในไต้หวันระวังรักษาตัวด้วยนะคะขอให้ทุกท่านปลอดภัยดีค่ะเป็นห่วงนะ